สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวลำโพงบลูทูธยี่ห้อ aiwa นะครับรุ่น AW B700DSP ซึ่งมีกำลังขับสูงสุดอยู่ที่200วัตต์ PMPO นะครับเป็นลำโพง2ทางมีวูฟเฟอร์ขนาด4นิ้ว2ตัวแล้วก็แบบซิลโดม2อันนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM USB AUX เป็น EQ แบบที่มีการปรับต่างค่ามาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Rock Flat Pop Jazz Classic แล้วก็เบสสามารถปรับเสียง Echo ได้ปรับเสียงในส่วนของตัวเบสแล้วก็เสียงแหลมได้ลำโพงตัวนี้นะครับสามารถปรับแต่งในเรื่องของตัวแสงแล้วก็สีได้นะครับตัวนี้มีโหมดในส่วนของตัวคาราโอเกะเพราะว่าสามารถรองรับในส่วนของตัวไมค์นอกจากนี้นะครับตัวไมค์เนี่ยยังสามารถที่จะปรับแต่งเสียงได้มันจะเป็นเรื่องของ Echo เรื่องของการปรับเสียงว่าให้ไมค์เป็นตัว Priority ได้เช่นเดียวกันสามารถที่จะอัดเสียงได้นะครับ Impedance อยู่ที่4 โอห์มความถี่ทำได้50เฮิรตซ์ถึง20,000เฮิรตซ์ความไวเสียงอยู่ที่90เดซิเบลส่วนการชาร์จก็จะเป็นในส่วนของตัว Type C แล้วก็ AC โหมด220โวลต์50เฮิรตซ์มีแบต 7,500 มิลลิแอมป์อร์น้ำหนัก 5.5 กิโลกรัมตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กนะครับแข็งแรงทนทานด้านข้างสามารถยกหิ้วได้ด้านหลังจะเป็นพอร์ตในการชาร์จ AC โหมดและ USB Type C ด้านล่างจะมีในส่วนตัวยางกันลื่นอยู่ทั้งหมด4จุดด้วยกันเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาไฟจะติดเป็นสถานะเบื้องต้นเสียงเริ่มต้นจะอยู่ที่15เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างEmpty hearts and neon lights They're playing with my mind Gotta get out of here tonight Oh, I wanna run off my own flight And I'll tell myself it's fine to be alone Just to find somewhere that finally feels like home Oh, oh, oh I hate all this overthinking Oh, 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 oh The more I swim, the more I'm sinking
turn up the bass.